ครับสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับผมสุรเสียงพระพราสวรรค์วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมารู้จักกับสัญญาณหางปลานะครับเป็นสัญญาณประจำที่นะครับที่ใช้ในการรถไฟแห่งประเทศไทยอีกชนิดหนึ่งสัญญาณประจำที่ชนิดนี้นะครับสัญญาณหางปลานี้นะครับลักษณะนะครับก็เป็นเสานะครับที่สูงขึ้นไปประมาณ10 เมตรเสาเหล็กนะครับแล้วก็บริเวณปลายยอดของเสานะครับก็จะมีชุดอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการสื่อท่าของสัญญาณประจำที่ชนิดนี้ก็คือใบธงหางปลาเมื่อใบธงหางปลานะครับแสดงท่าอนุญาตใบธงด้านบนนะครับจากเดิมนะครับที่ทำมุมขนานกับพื้นโลกเป็นมุม90 องศานะครับก็จะทะแยงขึ้นนะครับเล็กน้อยนะฮะทำมุม45 องศานะฮะทำมุม45 องศาใบธงหางปลาด้านตัวล่างนะครับขนานกับเสานะลักษณะตามภาพเลยนะครับอันนี้สื่อความหมายแปลออกมาว่าขบวนรถได้รับอนุญาตให้เข้าสู่สถานีในทางประธานนะครับทางประธานก็คือทางตรงที่วิ่งเข้าสู่สถานีนะครับแล้วก็รายละเอียดของความเร็วนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะจะมีป้ายนะครับอยู่เกือบโคนเสานะฮะมีป้ายที่กำหนดพิกัดความเร็ว105ก็คือ105 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ขีดด้านล่างเขียนว่า15นะฮะป้ายตัวนี้นะครับจะถูกติดตั้งไว้เฉพาะสัญญาณเข้าเขตในนะครับจะถูกติดตั้งไว้เฉพาะสัญญาณเข้าเขตในเพราะอะไรนะครับสัญญาณประจำที่ตัวนี้นะครับให้เข้าใจนะครับผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเป็นเสมือนประตูบ้านนะครับประตูบ้านของเรานี่แหละนะฮะเหมือนประตูรั้วบ้านของเรานี่แหละนะครับการที่เราจะอนุญาตให้ใครเข้าบ้านเรานะฮะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องมีกฎระเบียบกฎเกณฑ์ครับว่าจะให้เข้าหรือไม่ให้เข้านะครับให้เข้าไปแล้วให้ปฏิบัติตัวยังไงนะฮะอันนี้ก็เปรียบเสมือนบ้านเรานะฮะส่วนขบวนรถไฟนะฮะก็เหมือนเปรียบเสมือนกับเป็นแขกผู้มาเยือนนะครับอันนี้อธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับเมื่อขบวนรถไฟวิ่งมานะครับเห็นสัญญาณประจำที่ที่แสดงท่าอนุญาตแบบนี้นะครับก็ให้เข้าใจได้ว่าขบวนรถสามารถวิ่งเข้าสู่สถานีได้ในทางประธานนะครับในทางตรงนะและความเร็วที่ใช้ในการวิ่งเข้าสู่ประแจสับรางนะครับประแจทุกตัวที่อยู่ในเขตสถานีลำชีเนี่ยนะครับอนุญาตให้ใช้ความเร็วผ่านประแจในท่าทางตรงหรือทางประธานเนี่ยนะครับไม่เกิน105 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะก็คือวิ่งผ่านประแจสับรางนะครับในท่าทางตรงนะครับส่วนกรณีที่สมมุติว่าเป็นท่าทางหลีกนะครับสมมุติว่าสัญญาณประจำที่ตัวนี้นะครับยกไว้อยู่ในท่าทางหลีกหรือทางแยกนะครับหมายความว่ายังไงหางปลาทั้ง2ตัวนะครับทั้งตัวบนและตัวล่างตัวบนเนี่ยก็อยู่เหมือนเดิมแบบนี้แหละนะฮะส่วนตัวล่างเนี่ยนะครับก็จะทำมุมนะครับ45 องศาเท่ากันกับตัวบนนะครับจะลักษณะก็เหมือน2 หางปลาตัวล่างต้องบอกไว้ก่อนนะไม่มีท่าห้ามนะครับไม่มีท่าห้ามมีเฉพาะท่าอนุญาตนะครับแต่ใช้ในกรณีที่เข้ารางหลีกเท่านั้นนะครับหางปลาตัวล่างนะครับจะมีโคมไฟสีเขียวตัวหนึ่งนะครับซึ่งเมื่ออยู่ในแนวเดียวกับเสาเนี่ยจะมีแผ่นเหล็กนะฮะแผ่นเหล็กที่ติดอยู่กับใบธงนั่นแหละนะครับปิดหน้าโคมไฟสีเขียวเอาไว้นะครับแต่ว่าเวลาที่มีการปรับเสาให้เป็นท่าทางแยกทางหลีกเนี่ยใบธงจะถูกทะแยงมุมเป็นมุม45 องศาตัวแผ่นเหล็กที่ติดอยู่กับใบธงก็จะเลื่อนลดระดับลงมาเปิดช่องนะครับให้กับแผ่นฟิล์มสีเขียวที่เป็นโคมไฟเนี่ยนะครับเปิดช่องตรงนี้นะครับเปิดออกเราก็จะเห็นเป็นสัญญาณไฟสีเขียว2 ดวงก็คือดวงบนดวงหนึ่งดวงล่างดวงหนึ่งในเวลากลางคืนพนักงานขับรถไฟเวลาเห็นสัญญาณไฟแบบเนี้ยนะครับแสดงท่าทางหลีกก็คือจะเห็นเป็นหลอดเป็นดวงไฟสีเขียวนะครับ2 ดวงนะครับอยู่ในระนาบเดียวกันในตำแหน่งเดียวกันนะครับก็จะสามารถเข้าใจได้ว่าขบวนรถเนี่ยจะต้องวิ่งเข้าสู่สถานีนี้ในท่าทางหลีกเมื่อขบวนรถเนี่ยวิ่งเข้าสู่สถานีเรียบร้อยแล้วครบถ้วนแล้วนะครับทางสถานีทางสะดวกนะครับคือสถานีลำชีที่ผมอยู่เนี่ยเขาก็จะทำการเซตท่าสัญญาณนะครับ
ก็คือคืนนะครับคืนท่าสัญญาณประจำที่นะครับกลับมาเป็นท่าห้ามตามข้อบังคับนะฮะเพราะว่าตามระเบียบของการรถไฟนะครับจะเป็นข้อบังคับนะครับห้ามให้สัญญาณประจำที่ชนิดหางปลาหรือชนิดไหนก็ตามเนี่ยนะครับค้างอยู่ในท่าอนุญาตนะครับเมื่อไม่มีขบวนรถอยู่ในตอนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อขบวนรถผ่านพ้นสัญญาณประจำที่นี้ไปแล้วนะครับจะต้องจัดให้สัญญาณประจำที่กลับคืนไว้เป็นท่าห้ามเหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมสุรเสียงพระพาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ